มาทำเดสก์ท็อปสวยๆแบบนี้ใช้งานต้อนรับปีใหม่กันค่ะเปิดโปรแกรม 3D Max ได้เลยก่อนอื่นเลยนะคะเดี๋ยวเราไป Setting Render Setup กันก่อนนะคะกด F10 ก็ได้นะเราจะใช้โคโรนานะคะหลังจากนั้นนะคะเดี๋ยวเรามาตั้งค่าหน้ากระดาษกันเราก็จะใช้ขนาดเป็น HD นะคะแล้วก็เลือกภาพได้เลยสเกลยิ่งใหญ่นะคะก็จะยิ่งเรนเดอร์นานนะทีนี้นะคะเดี๋ยวเราจะมาทำที่ Front View นะคะเราก็จะใช้เพลนนี่แหละในการสร้างตัวกระดาษนะคะก็ใส่สเกลใหญ่ๆได้เลยเดี๋ยวเราค่อยจัดองค์ประกอบอีกทีหนึ่งนะคะทีนี้เดี๋ยวเราไปตั้งตัวกล้องกันนะคะก็เราจะใช้เป็น Corona Camera นี่แหละแล้วก็มาหัน Target มาที่ตัวหน้ากระดาษนะคะกด C แล้วก็อย่าลืมกด Shift บวก F ด้วยนะคะเพื่อโชว์พื้นที่การเรนเดอร์จริงๆหลังจากนั้นนะคะเดี๋ยวเรามาใช้เทคนิค2หน้าจอนะคะแบบนี้นะซ้ายขวาทางขวามือเนี่ยจะเป็นตัวกล้องนะคะแล้วก็เลือกกล้องได้เลยส่วนซ้ายมือเนี่ยเราจะเป็นพื้นที่ในการทำงานกันนะคะหลังจากนั้นเราก็ Import ตัว Prop ต่างๆโมเดลสำเร็จรูปต่างๆเข้ามาได้เลยนะคะในคอร์สเนี่ยก็จะมีแจกเว็บไซต์ให้นะคะสามารถดาวน์โหลดฟรีได้เลยเลื่อนปรับตำแหน่งตามที่เราต้องการได้เลยนะคะจัดองค์ประกอบให้สวยงามก็จะมีตัวต้นไม้นะคะใบแบบนี้บนล่างนะคะแล้วก็เอาตัวกล่องของขวัญมาเพิ่มเติมนะคะแล้วก็อาจจะมีเชิงเทียนเข้ามาด้วยมีทางด้านซ้ายนะคะแบบนี้เป็นมุมนะคะแล้วก็เดี๋ยวเพิ่มทางด้านขวานิดนึงให้บาลานซ์กันหน่อยซ้ายขวาตัวพร็อพพวกนี้นะคะมีให้เลือกดาวน์โหลดเยอะมากนะคะเราก็ไปเลือกดาวน์โหลดตามที่เราต้องการได้เลยเรามาจัดตรงด้านบนนะคะเดี๋ยวจะดูโล่งเกินนะคะก็ใส่เป็นลูกบอลแบบนี้น่ารักดีแล้วก็ที่ขาดไม่ได้นะคะก็จะใส่เป็นตัวหนังสือ Text นะคะก็สามารถใส่ที่ตรง Text ได้เลยนะคะเราจะใส่เป็น Happy New Year แล้วก็ลดขนาดสเกลนะคะให้สมส่วนกับตัวการ์ดที่เราตั้งค่าไว้นะคะเลือกตัวอักษรได้เลยตามต้องการเราจะเลือกเป็นตัวนี้นะคะหลังจากนั้นนะคะเมื่อได้เป็นเส้นแบบนี้แล้วเนี่ยเราก็จะ extrude ขึ้นมานะคะเพื่อให้มันมีรูปทรงหนาขึ้นมานะคะจะได้ดูมิติมากยิ่งขึ้นหลังจากนั้นตกโคลนออกมาได้เลยเราจะเปลี่ยนเป็น2024แล้วก็เพิ่มไซส์ให้มันดูใหญ่นะคะกว่าตัว Happy New Year แบบนี้นะคะเราก็ได้แล้วนะคะตัวการ์ดเดสก์ท็อปของเราแล้วก็เดี๋ยวลองเทสเรนเดอร์ดูสำหรับตัวเทสเรนเดอร์เนี่ยที่ขึ้นภาพดำๆแบบนี้เพราะว่าเรายังไม่ค่อยใส่แสงให้กับเขานะคะมันก็จะมืดๆแบบนี้ก็เดี๋ยวไปใส่แสงกันก่อนนะคะก็เปิด Environment ได้เลยตัวแสงเนี่ยเราก็สามารถใช้ Corona Sky ก็ได้นะคะหรือว่าใส่แสง Environment นะคะตัวแสงจริงๆใน Environment ตัวนี้ได้เลยนะคะแล้วก็ไปเลือก HDRI ได้เลยพอเลือกได้แล้วนะคะเราก็มาเทสตัวแสงกันก่อนมันก็จะได้แสงแบบนี้นะคะประมาณนี้ก็เดี๋ยวไปปรับแต่งกันต่อนะคะตัวนี้นะคะเทสมาดูแสงคร่าวๆก็เดี๋ยวไปใส่ Material กันต่อเลยก็เปิด Material ขึ้นมานะคะเราจะใช้เป็น Corona Physical Material ตัวนี้นะคะเราจะใช้เป็น Preset ที่เขาตั้งค่ามาให้นี่แหละง่ายดีเราจะเลือกเป็นสีทองแบบนี้นะคะลากมาใส่ที่ตัวหนังสือได้เลยก็เดี๋ยวไปลองเทสเรนเดอร์กันดูตัวหนังสือที่เราได้นะคะอันนี้ไม่ได้ปรับแต่งใดๆทั้งสิ้นนะคะใช้ค่า preset ที่เขาให้มานี่แหละ Happy New Year 2024แบบนี้นะคะแล้วก็ไปที่ Background พื้นหลังกันเราก็จะใช้เป็น Corona Library นะคะก็จะเป็น Material สำเร็จรูปที่เขาให้มาเลือกได้เลยลองเทสเรนเดอร์ดู
ตัวภาพยังไม่ออกนะคะเราจะต้องไป UV W Map ให้เขาก่อนเขาจะได้โชว์ภาพจริงๆนะคะสำหรับตัว Library เนี่ยก็แค่กดที่ UV W Map นะคะแล้วก็ไปกด Real World Map นะคะแบบนี้นะมันจะขึ้นโชว์ภาพให้เราแล้วเรียบร้อยเราก็สามารถไปเลือกเพิ่มเติมได้นะคะตัว Material เนี่ยมันมีหลายตัวมากหลายหมวดมากในการเลือกใช้งานกด Assign ได้เลยนะคะแล้วก็ปรับเปลี่ยนตามที่เราต้องการได้เลยแต่ในคลิปนี้นะคะเดี๋ยวจะเลือกเป็นตัวแรกนั่นแหละเราอยากได้ฟิลอบอุ่นหน่อยเป็นไม้แบบนี้นะคะก็จะได้ประมาณนี้ทีนี้นะคะเดี๋ยวขั้นตอนต่อไปเนี่ยเราไปใส่แสงกันเราก็จะใช้ Corona Light เนี่ยแหละก็เราอยากให้แสงมันสว่างตรงกลางหน่อยนะคะก็เราก็ใช้เป็นหมวดของทรงกลมแบบนี้นะคะแล้วก็จัดตำแหน่งให้มันบาลานซ์อยู่ตรงกลางภาพหน่อยตัวหนังสือจะได้โดนแสงอยู่บริเวณตรงกลางนะคะสว่างหน่อยแล้วก็เดี๋ยวลองเทสแสงดูนะคะเดี๋ยวเราเลื่อนตัวไฟให้ไปอยู่หลังกล้องก่อนนะคะประมาณนี้แล้วก็เทสแล้วก็ไปเพิ่มแสงนิดนึงแสงยังไม่ค่อยออกนะคะออกมานิดนึงแล้วก็จะสว่างขึ้นนะคะในซีนของเราก็จะสว่างมากยิ่งขึ้นกด stop ไปก่อนก็เดี๋ยวไปใส่แสงเพิ่มเติมกันก็เดี๋ยวเราจะเพิ่มแสงทางด้านซ้ายแล้วก็ทางด้านขวาให้บาลานซ์กันหน่อยนะคะแสงมันจะได้เข้าทั้งซ้ายทั้งขวาแล้วก็จะมีแสงสว่างตรงกลางด้วยนะคะตัวแสงเนี่ยก็ขึ้นอยู่กับว่าใครจะปรับแต่งยังไงนะคะเราก็สามารถเลื่อนตำแหน่งได้เลยนะคะบางซีนอาจจะมีแค่ตัวเดียวก็ได้หรือว่าจะมีแค่ซ้ายขวาตรงกลางไม่มีก็ได้นะคะขึ้นอยู่กับเราเพราะว่าตัวโครนาเนี่ยมันจะไปจัดวางตำแหน่งนะคะการโดนแสงเนี่ยให้มันสมจริงนะคะก็ขึ้นอยู่กับเราได้เลยทีนี้เดี๋ยวปรับตัวสี Material กันก่อนแล้วก็ที่ Panel ทางด้านขวามือนะคะเราก็สามารถปรับแต่งรูปภาพได้เลยจะให้สว่างจะเพิ่มคอนทราสต์อะไรพวกนี้เราก็ปรับแต่งได้เลยนะคะเหมือนการใช้งานตัว Photoshop นะคะคล้ายๆกันแต่ว่าเราปรับแต่งที่ตรงนี้ได้เลยเราก็สามารถเพิ่มนะคะเพิ่มเติมได้เลยเคอร์ฟก็เหมือนกันนะคะเพิ่มคอนทราสต์ลดไฮไลท์อะไรพวกนี้นะคะสามารถเพิ่มเติมได้เลยแล้วก็ LUT ตัวนี้นะคะแล้วก็ไฮไลท์นะคะยิ่งเพิ่มก็จะเป็นการลดไฮไลท์นะคะก็สามารถปรับแต่งตามที่เราต้องการได้เลยนะคะขึ้นอยู่กับว่าเราต้องการให้ภาพมันเป็นสไตล์แบบไหนก็เลือกแต่งได้เลยทีนี้เราก็จะมาปรับแต่งในส่วนของMaterial กันก่อนเพราะว่าจะกลมกลืนกับตัวแบ็กกราวด์เกินไปนะคะแล้วก็มาจิ้มที่สีตัวนี้ได้เลยให้มันเข้มขึ้นนะคะโดยค่า preset เนี่ยมันก็ยังเหมือนเดิมนะเปลี่ยนแค่สีสักประมาณนี้เข้มขึ้นแหละนะคะแล้วก็มาเปิด Bloom and Gear นะคะให้ตัวไฟเนี่ยมันมีความวิ้งวับหน่อยนะคะให้มันมีความฟุ้งกระจายของตัวแสงหน่อยมันก็จะทำให้ภาพมันดูแบบสวยขึ้นนะคะแล้วก็เพิ่มความคมชัดให้กับภาพนะคะที่ Sharpening and Blurring นะคะปรับประมาณนี้ไม่ได้มากมายอะไรแล้วก็มาลดไฮไลท์หน่อยก็ยิ่งมากไฮไลท์ก็จะยิ่งลดนะคะตรงนี้ก็สักประมาณนี้สวยแล้วนะคะแบ็กกราวด์เราก็สามารถปรับเปลี่ยนได้ตามต้องการเลยนะคะขึ้นอยู่กับเราเลยเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะก็ Happy New Year นะคะ